การตลาดเครือข่ายคืออะไรเหรอทำไมผมต้องพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องสำคัญกันว่าทำไมแทบทุกอย่างที่ท่านเคยได้ยินเกี่ยวกับการสร้างรายได้จึงไม่ถูกต้องตั้งใจฟังนะฮะในโลกใบนี้นะใครก็ตามที่ต้องการสร้างรายได้จากการเป็นเจ้าของธุรกิจมันจะมีอยู่5ช่องทางค้าขายหลักบนโลกนี้มีอยู่5ช่องทางเท่านั้นในปัจจุบันนี้ที่ผู้คนจะสามารถทำเงินเข้ากระเป๋าเขาได้จากการเป็นเจ้าของธุรกิจช่องทางที่การขายปลีกนี่คือธุรกิจแบบดั้งเดิมเห็นด้วยไหมฮะที่คนบนโลกนี้เนี่ยสมัยก่อนอยากทำอะไรก็เปิดร้านสมัยนี้ก็ยังคิดเรื่องเปิดร้านกันอยู่อยากจะเปิดร้านขายอาหารก็เปิดขายสินค้าก็เปิดขายสารพัดขายทองก็เปิดร้านขายทองนี่ไงการขายปลีกข้อดีมันมีอะไรมันก็เป็นแบบที่ผู้คนทั่วไปเนี่ยรู้จักแล้วมันเริ่มต้นได้ง่ายที่สุดไปเช่าแผงในตลาดแล้วก็ตั้งขายของคราวนี้มาดูข้อด้อยคือไม่ท่านก็ลูกจ้างท่านที่ท่านต้องเสียเงินจ้างต้องมีคนเฝ้าร้านแล้วร้านจะต้องเปิดสม่ำเสมอทุกวันแล้วถ้าฝนตกตลอด3 วันล่ะไม่มีคนเข้าร้านนะปิดได้ไหมไม่ได้ต้องเปิดเพราะถ้าท่านเปิดปิดลูกค้าจะหายไปเลยเพราะเขามาแล้วทำไมปิดเนี่ยคนจะรำคาญแล้วท่านนั้นอยากจะนั่งเฝ้าร้านท่านตลอดชีวิตเหรอในเมื่อมันมีรูปแบบธุรกิจอื่นที่ทำให้ท่านมีชีวิตอิสระได้แต่ใครก็ตามที่มีความรู้ไม่มากพอรู้น้อยนะว่ามันมี5ช่องทางในการทำเงินแล้วเขาไม่รู้เขารู้แต่ว่าเปิดร้านพวกเราเช่าหาอะไรกันดีกว่าท่านเคยเดินในห้างแล้วเห็นร้านน่ะปิดไหมเจ๊งไหมไปเดินเลยครับเซ็นทรัลโรบินสันพารากอนท่านเคยเห็นร้านที่ตกแต่งเป็นราคาไม่รู้กี่ล้านบาทอย่างสวยเลยแต่ไม่มีคนเข้าแล้วก็อยู่ไม่นานแล้วก็เจ๊งไหมล่ะท่านรับสภาพแบบนั้นได้ไหมเพราะเงินต้นทุนต่ำใช้เวลาเยอะมากไม่มีอะไรการันตีว่าจะประสบความสำเร็จนี่คือธุรกิจแบบที่ค้าปลีกใครก็ตามที่เคยผ่านการค้าปลีกมาแล้วหรือตอนนี้กำลังเป็นเจ้าของค้าปลีกอยู่เขาจะเข้าใจในสิ่งที่ผมแบ่งปันว่าท่านไม่ได้เป็นเจ้าของมันแต่มันต่างหากที่เป็นเจ้าของชีวิตท่านแล้วไม่สามารถที่จะขยายกำไรให้มันมากขึ้นเป็นทวีคูณได้ไม่สามารถเลยครับได้แค่เป็นระนาบ1 2 3เปิดสาขา1สาขา2สาขา3เห็นภาพไหมทวีคูณ2 4 8 16 32 64ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดจะเลือกค้าปลีกคิดใหม่อีกทีหนึ่งถ้าท่านอยากจะมีชีวิตอิสระคิดใหม่อีกทีหนึ่งถ้าท่านอยากจะมีรายได้แบบทวีคูณคิดใหม่อีกทีหนึ่งค้าปลีกไม่ใช่ช่องทางที่ท่านอยากจะทำช่องทางที่2ขายตรงนะขายตรงหรือการตลาดส่งตรงทางไปรษณีย์เรารวมว่าเป็นขายตรงด้วยขายของออนไลน์ก็เป็นขายตรงแล้วก็ขายตรงๆไงแค่ผ่านช่องทางออนไลน์นะโพสต์ขายถ่ายรูปขายอะไรก็แล้วแต่มีคนสั่งมาก็ส่งตรงนี่ไงส่งตรงทางไปรษณีย์ไงแค่เปลี่ยนสื่อในการทำการตลาดแต่ถ้าขายตรงแบบดั้งเดิมนึกภาพนะขายตรงแบบดั้งเดิมก็คือให้นึกภาพของสาวมิสทีนสาวเอวอนคนขายทัพเปอร์แวร์มิสทีนมาแล้วค่ะนะหรือขายประกันแบบนี้คือการขายตรงหรือขายเครื่องกรองน้ำที่ท่านเคยเห็นเขาเคาะประตูตามบ้านนั่นคือขายตรงใครก็ตามที่คิดว่าจะทำธุรกิจขายตรงเพื่อให้มีชีวิตอิสระภายใน6 เดือนถึง3 ปีนี้แล้วก็มีรายได้แบบทวีคูณเขาจะไม่ได้มันเพราะเขาจะได้จากค่าคอมมิชชั่นจากการรับสินค้าราคาต่ำแล้วก็ขายไปในราคาที่สูงกว่าแล้วก็ทำรายได้จากส่วนต่างนั้นแต่เขาจะต้องขายถ้าเขาไม่ขายเขาจะไม่มีรายได้นะขายตรงส่วนมากจะเป็นแบบชั้นเดียวซิงเกิลพลังทวีน้อยมากนะมีพลังทวีน้อยมากเพราะวันใดที่เขาไม่ขายเขาจะไม่ได้เงินหรือเขาขายแล้วเขาขายไม่ได้เขาจะไม่ได้เงินหรือฝนตกหนักๆไปเยี่ยมลูกค้าไม่ได้เขาจะไม่ได้เงินหรือโทรแล้วคนไม่รับโทรศัพท์เขาจะไม่ได้เงินหรือโพสต์ในอินเทอร์เน็ตลงโฆษณาไปมหาศาลแต่มีคนซื้อน้อยเขาจะสูญเสียเงินมากกว่าและพลังทวีต่ำกว่าเขาจะไม่ได้เงินตอนนี้มีคนจำนวนมากครับคิดว่าช่องทางการขายตรงไม่ว่าจะขายแบบตัวต่อตัวเจอหน้ากันหรือผ่านช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางที่ยอดเยี่ยมแต่เขาไม่รู้อะไรที่มากกว่านั้นพลังทวีต่ำมากนะพลังทวีต่ำมากเลยเพราะฉะนั้นการทำการตลาด
ในรูปแบบที่ผมกำลังจะแบ่งปันว่ามันเวิร์กที่สุดนั้นไม่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เลยคนละเรื่องกันเลยขอให้ท่านเข้าใจนะฮะว่ามันไม่ใช่การขายตรงแต่คนมักคิดว่ามันคือการขายตรงช่องทางการค้าขายหลักของโลกนี้ช่องทางที่3คือการตลาดแบบหลายชั้นหรือที่เขารู้จักกันแบบว่าการตลาดเครือข่ายหรือ MLM MLM นั้นย่อมาจากคำว่า Multi Level Marketing แปลว่าการตลาดหลายชั้นแต่จริงๆแล้วเราควรจะเรียกว่าการตลาดหลายรุ่นมากกว่าเพราะว่าจากรุ่นแรกมี1คนรุ่นที่2มี2คนรุ่นที่3มี4คนรุ่นที่4มี8คนรุ่นที่5มี16คนลึกลงไปเรื่อยๆแบบทวีคูณอย่างนี้นี่คือการตลาดนะที่เรียกว่าของยุคศตวรรษใหม่เลยทีเดียวแล้วปัจจุบันนี้การตลาดแบบเครือข่ายและ MLM นั้นใหญ่มากมีมูลค่าเป็นหมื่นแสนล้านบาทต่อปีเป็นธุรกิจที่ใหญ่จริงๆแต่คนจำนวนมากกว่า95ถึง97%ที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายแล้วเขาก็ยังไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจมันแล้วคน100%ที่ไม่อยู่ในการตลาดแบบเครือข่ายไม่ได้อยู่ในธุรกิจ MLM นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่เข้าใจมันเขาเข้าใจมันผิดแต่ถ้าใครเข้าใจการตลาดแบบเครือข่ายหรือ MLM แล้วนะเขาจะเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในการตลาดนี้แล้วทำเต็มที่ภายใน6เดือนถึง3ปีและมีชีวิตอิสระไปเลยเพราะมันมีสูตรมีวิธีในการทำที่ใครก็ตามทำแบบนี้แล้วทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จได้3ปีจากนี้ชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมแต่ผมบอกเลยว่ามันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นแล้วในยุคปัจจุบันนี้การตลาดเครือข่ายการตลาดหลายชั้นแบบ MLM นี้ทำง่ายมากกว่าเดิมมากหลายเท่าง่ายกว่าเดิมเป็น100% เลยทีเดียวนะนี่คือช่องทางที่3ซึ่งบอกเลยว่ามันคือช่องทางที่ทรงพลังที่สุดอันดับ1ของโลกช่องทางที่4การตลาดออนไลน์การตลาดออนไลน์ช่วยให้ท่านนั้นเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารเมสเซจหรือข้อความของท่านไปถึงผู้บริโภคจำนวนมากๆได้ด้วยการใช้พลังทวีของอินเทอร์เน็ตมันคือพลังทวีที่สุดยอดและทรงพลังมากๆแต่มันมีข้อด้อยตรงที่ว่ารายได้ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดแบบทวีคูณถ้าท่านไม่มีระบบที่ทรงพลังในการที่จะเซตอัพระบบธุรกิจออนไลน์ของท่านให้มีรายได้เติบโตแบบทวีคูณแล้วก็มันไม่แตกต่างจากการขายตรงข้อที่2เลยครับการตลาดออนไลน์แล้วคนในโลกนี้มากกว่า90ถึง95%ไม่เข้าใจการตลาดออนไลน์คิดว่าการสมัครทำธุรกิจแล้วโพสต์ขายของในอินเทอร์เน็ตมันคือการตลาดออนไลน์มันก็ใช่นะแต่มันเป็นแบบเบสิกมากๆการตลาดออนไลน์มีอะไรมากกว่านั้นผมทำการตลาดออนไลน์มา15ปีถึงปีนี้นะ15ปีผมเตรียมที่จะแบ่งปันท่านด้วยแล้วครับว่าในวิดีโอต่อๆไปผมจะแบ่งปันแล้วจะเริ่มต้นการตลาดออนไลน์อย่างไรให้มันเวิร์กเซตอัพให้เวิร์กแต่ต้นแล้วทำให้มีรายได้แบบพลังทวีคูณด้วยชอบไหมฮะถ้าชอบคอมเมนต์ว่าชอบนะฮะแต่ณตอนนี้เราต้องเข้าใจและยอมรับก่อนว่ามันคือการตลาดที่มีพลังทวีสูงมากๆในช่วงเริ่มต้นในการกระจายข่าวสารกระจายข้อมูลสินค้าหรือธุรกิจของท่านออกไปสู่ผู้บริโภคแต่ผมมีข้อเตือนท่านอย่างหนึ่งจากประสบการณ์ในการทำมาแล้ว15ปีจากข้อมูลที่ผมไม่ได้พูดเองแต่จากนักการตลาดทั่วโลกและเป็นข้อมูลที่ได้รับการวิเคราะห์และพิสูจน์มาแล้วว่าการตลาดออนไลน์ทำยากกว่าการตลาดเครือข่ายทำยากกว่าขายตรงทำยากกว่าขายปลีกอย่างน้อย 2-5 เท่าข้อมูลนี้อาจจะทำให้ท่านรู้สึกช็อกหรือว่าจริงเหรอการตลาดออนไลน์เนี่ยนะทำยากกว่าเดี๋ยวดูอัตราครับในธุรกิจเครือข่ายอัตราประสบความสำเร็จนั้นอยู่ที่ประมาณ 2-5% นะอัตราประสบความสำเร็จรายได้ระดับสูงนะระดับหลักแสนหลักล้านหรือว่ามีรายได้เกินปีละ3 ล้านเนี่ยนะอยู่ที่ระดับ 1-5% เพราะคนที่มีรายได้เกินปีละ3 ล้านจากธุรกิจเครือข่ายคือคน 1% แต่ในการตลาดออนไลน์อัตราประสบความสำเร็จของผู้คนที่หลั่งไหลเข้ามาเมื่อเทียบกับคนสำเร็จ
อัตราประสบความสำเร็จอยู่ที่ 0.5 คนเข้ามา100 คนสำเร็จ 0.5 คนครับต้องเข้ามา200 คนครับสำเร็จ1 คนครับการตลาดออนไลน์ไม่เชื่อไปลองค้นข้อมูลดูก็ได้ครับนะไม่ได้พูดเองนะข้อมูลนี้กรองเรียบร้อยแล้วท่านกำลังทำธุรกิจที่คิดว่ามันง่ายคำถามคือท่านเคยสมัครเปิดบิลกับบริษัทนู้นนี้นั้นไม่ว่าเจ้าของแบรนด์จะพูดยังไงก็แล้วแต่เมื่อท่านโพสต์ขายให้ผมทายเลยนะขายไม่ค่อยได้ใช่ไหมล่ะส่วนมากแล้วยอดขายจะมีแต่ลดลงแรกๆก็มีเพื่อนท่านมาซื้อบ้างเพราะเขารู้จักท่านรักท่านอยากสนับสนุนท่านแต่เมื่อยิ่งท่านโพสต์มากขึ้นเท่าไหร่โพสต์เข้าไปเถอะถ่ายรูปกับรูปของสินค้ามากเท่าไหร่ทำไมไม่ค่อยมีใครซื้อเลยนี่คือการตลาดที่เวลาท่านไปถามไปรษณีย์ท่านจะเห็นคนแบกกล่องไปขายไปส่งไปรษณีย์เยอะแล้วท่านก็คิดว่าโอ้ขายของออนไลน์มันจะเวิร์กให้ไปถามข้อมูลจากไปรษณีย์ครับว่าคนที่อยู่ในไปรษณีย์จะบอกเลยว่าหน้าใหม่ทั้งนั้นแหละพวกเก่าๆตายไปหมดแล้วหน้าใหม่ทั้งนั้นนี่ผมไม่ได้โจมตีการตลาดออนไลน์นะแต่การตลาดออนไลน์มี3 ขั้นเบสิกระดับกลางและระดับเทพถ้าท่านเข้าใจแต่เบสิกการตลาดออนไลน์จะ disrupt ท่านจะทำลายล้างท่านอย่างรวดเร็วเพราะในช่องทางการตลาดออนไลน์นั้นยกตัวอย่างเช่นโซเชียลมีเดียมันไม่ได้มีไว้ให้โพสต์ขายของใครก็ตามที่คิดว่าฉันจะโพสต์ผ่าน Facebook เพื่อขายของระวังครับว่าไม่เกิน3 เดือนครับเดี๋ยวก็เลิกโพสต์ความจริงอันนี้มันดูจะโหดร้ายแต่ผมเป็นเมนทอร์ให้กับผู้คนผมเป็นโค้ชนี่คือข้อมูลที่ถ้าท่านไม่ปรับตัวอย่างรวดเร็วภายใน3 เดือนรับรองเพื่อนของท่านที่ท่านเห็นก็โพสต์ไม่เกิน3 เดือนถ้าเขาไม่มีช่องทางหรือการที่จะทำให้กระจายสู่คนมากๆที่มันคุ้มค่าใครก็ตามที่ทำการตลาดออนไลน์แบบนี้อยู่เขาจะถึงบางอ้อเมื่อมันพูดจุดนี้เขาจะเห็นเลยว่าอุ๊ยทำไมพูดมันโดนใจเหลือเกินฉันกำลังเป็นอยู่เลยก็เพราะผมทำมาก่อนไงผมทำมา15 ปีแล้วทำไมผมจะไม่รู้ล่ะว่าอะไรเวิร์กอะไรไม่เวิร์กถ้าช่องทางที่5พีระมิดหรือว่าแชร์ลูกโซ่พีระมิดหรือแชร์ลูกโซ่คือช่องทางที่คนนั้นอยากรวยเร็วๆเขาจะงัดมันเอาออกมาใช้เอาออกมาทำมันคล้ายกับ MLM มากพูดง่ายๆคือมันลอกธุรกิจ MLM มาเลยแต่ทำไมธุรกิจแบบนี้จึงถูกตีความหรือถูกตำรวจจับหรือถูกคนฟ้องว่าเนี่ยเป็นพีระมิดเป็นแชร์ลูกโซ่นะเป็นธุรกิจที่หลอกลวงผู้คนก็เพราะว่าธุรกิจที่ได้รับการแบบฟันธงว่าเป็นพีระมิดหรือแชร์ลูกโซ่นั้นเพราะธุรกิจเหล่านี้ล้มเหลวที่จะเคลื่อนไหวสินค้าสู่มือผู้บริโภคแต่การตลาดเครือข่ายหรือ MLM ที่เวิร์กนั้นจะต้องมีการเคลื่อนสินค้าไปสู่มือผู้บริโภคต้องมีการส่งสินค้าสู่มือผู้บริโภคก็ต้องขายสิไม่หรอกเราไม่ได้ทำการขายในแบบเดิมๆเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าทำยังไงแต่แน่นอนถ้าไม่มีการเคลื่อนสินค้าไปสู่มือผู้บริโภคจะไม่มีใครได้เงินบริษัทจะไม่มีการจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้ท่านแต่ถ้าท่านมีระบบที่ทำให้การเคลื่อนสินค้าไปสู่ผู้บริโภคเป็นธรรมชาติและไม่จำเป็นต้องขายชีวิตท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงเลยครับและนั่นคือข้อมูลที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้เราไปดูรูปแบบธุรกิจทั่วไปกันรูปแบบธุรกิจทั่วไปเจ้าของแบรนด์ครับไม่ว่าจะสร้างสินค้าอะไรออกมาเขาก็จะแบบว่าลงทุนใหญ่เช่นรองเท้า Nike Adidas ยกตัวอย่างนะเสร็จแล้วเขาทำออกมา10,000 คู่ส่งเข้าประเทศไทยส่งเข้ามาเลเซียส่งเข้าสิงคโปร์ก็จะมียี่ปัวนะหรือว่าพ่อค้าคนกลางมารับไปที่เราเรียกว่าดิสทริบิวเตอร์ผู้กระจายสินค้าแล้วก็ส่งไปที่รีเทลสโตร์ไงไปเซ็นทรัลไปร้านขายเครื่องกีฬาทุกท่านทราบไหมว่ารองเท้าอย่างเช่นแบรนด์ดังๆอย่าง Nike Adidas เนี่ยออกจากโรงงานนั้นคู่เท่าไหร่แล้วขายที่สโตร์นั้นคู่เท่าไหร่คอมเมนต์ให้ผมทราบหน่อยได้ไหมครับว่าท่านทราบไหมว่ารองเท้าเหล่านี้ขายที่ราคาขายปลีกนั้นคู่ประมาณเท่าไหร่คุณอาทิตย์เวชสุวรรณบอกว่าทำเครือข่ายไหนดีก็ทำมาเยอะมากๆไม่สำเร็จสักทีข้อมูลในวันนี้คือข้อมูลสำหรับคุณอาทิตย์เลยมันไม่เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายหรอกมันเกี่ยวกับคุณอาทิตย์
คนที่ทำธุรกิจเครือข่ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่มีอะไรเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายเลยมันสุดยอดของมันอยู่แล้วมันเกี่ยวกับท่านนั่นแหละไม่รู้ว่าทำยังไงให้สำเร็จจริงไหมล่ะตั้งใจฟังข้อมูลวันนี้ให้ดีนะจ๊ะตั้งใจฟังให้ดีนะครับเอาล่ะรองเท้าแต่ละคู่นั้นเริ่มต้นที่ราคา 3,000 4,000 5,000 ถูกไหมถูกก็ 2,500 3,500 4,500แต่ผมบอกเลยว่าราคาที่ออกจากสโตร์ออกจากโรงงานนั้นราคาคู่ละประมาณ200ถึง500 บาทนะราคานะบางคู่นี่ราคาคู่ละประมาณ150 200 300แค่นั้นเองครับราคาเพิ่มขึ้น10เท่าครับจากคู่ละ500กระโดดไปเป็น 5,000 เพราะอะไรเพราะมันต้องผ่านพ่อค้าคนกลางต้องผ่านยี่ปั๊วเขาต้องมีการเสียค่าเดินทางค่านู่นนี่นั่นรีเทลสโตร์ก็ต้องเสียค่าเช่าเขาเลยต้องบวกราคาเพราะฉะนั้นท่านดูสิครับว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ซื้อปลีกเราคือผู้แบกภาระทุกอย่างนี่ผมยกตัวอย่างเขารองเท้านะiPhone ทุกอย่างเลยครับเสื้อผ้านาฬิกาท่านซื้อราคาขายปลีกที่มันถูกบวกราคามาแล้ว10เท่าเพราะฉะนั้นถ้าท่านเคยเรียนหนังสือมาครูของท่านจะเคยสอนครับว่านักเรียนใครล่ะทำเงินมากที่สุดในวงการธุรกิจถ้าคำตอบไม่ใช่พ่อค้าคนกลางแสดงว่าเรียนกันผิดตำราเพราะพ่อค้าคนกลางคือคนที่ทำเงินมากที่สุดจริงไหมถ้ายังเป็นตำรารุ่นที่ผมเรียนนะพ่อค้าคนกลางครับท่านดูจากนี้สิครับเจ้าของแบรนด์นะขายคู่ละ150 200 300 500ดิสทริบิวเตอร์ครับกว่าจะเอามาส่งถึงรีเทลสโตร์ราคาบวกไปแล้วครับ10เท่าครับพอส่งต่อๆกันมาเขาบวกคู่นึงไม่รู้เท่าไหร่พ่อค้าคนกลางคือคนที่ทำเงินมากที่สุดเรามาดูการตลาดเครือข่ายการตลาดเครือข่ายก็คือบริษัทเหมือนกันสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาดีๆเหมือนกันแต่เลือกที่จะไม่ใช้วิธีการทำการตลาดแบบเดิมๆก็คือส่งให้ยี่ปัวซาปัวหรือจ้างดาราดังๆแบรดพิตต์แองเจลิน่าโจลี่ดาราดังๆในประเทศไทยนะดาราใครผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเดี๋ยวจะมีปัญหาลิขสิทธิ์นะไม่ว่าจะเครือข่ายมือถือไม่ว่าจะสินค้าอะไรที่จ้างดารามาท่านว่าดาราเหล่านั้นส่วนมากใช้สินค้านั้นไหมผมยกตัวอย่างนะท่านว่าดาราดังๆช่อง7ช่อง3ที่มาโฆษณามิสทีนท่านว่าในชีวิตประจำวันของเขาใช้มิสทีนไหมครับขอคำตอบนะแบบสุดยอดนะแป้งของมิสทีนสุดยอดเลยไม่ได้ว่าผิดหรือไม่ผิดนะผมเอาแค่ความเข้าใจท่านถ้าว่าดาราเหล่านั้นที่รับรายได้การโฆษณาทีหนึ่ง10 ล้านเนี่ยเขาใช้สินค้าเหล่านั้นจริงหรือเปล่าจริงไหมนะท่านได้คำตอบเองแล้วท่านก็รู้นะว่าเขาไม่ได้ใช้หรอกบริษัทเหล่านี้จ่ายให้เขานะ10 ล้านแล้วก็เอาเงินค่าโฆษณาไปบวกอยู่ในราคาสินค้าเรียบร้อยแล้วไงเขาถึงต้องยิงโฆษณากันสารพัดในโทรทัศน์แล้วท่านก็มาซื้อในราคาที่แพงที่สุดแต่บริษัทเครือข่ายไม่จ่ายเงินให้กับดาราเหล่านั้นเพราะดาราเหล่านั้นไม่ได้ใช้สินค้าของบริษัทนั้นแต่เขาจ่ายให้กับ affiliate หรือว่าตัวแทนที่ใช้สินค้าบริษัทนี้ด้วยแล้วก็ส่งต่อสินค้าไปสู่มือผู้บริโภคเขาก็เลยรับค่าคอมมิชชั่นจากบริษัทนี้โดยตรงโดยไม่ผ่านยี่ปัวซาปัวเอาเงินส่วนนั้นทั้งหมดจ่ายให้กับ affiliate แล้วถ้าเราไปเป็นตัวแทนกับบริษัทเหล่านี้เราก็คือ affiliate หรือตัวแทนที่เราจะรับรายได้ของพ่อค้าคนกลางทั้งหมดเป็นของเราทั้งหมดเพราะมันไม่ผ่านมือใครเลยเรารับสินค้าจากบริษัทเรากระจายสินค้าสู่มือผู้บริโภคแล้วเราก็รับรายได้ทั้งหมดสุดยอดไหมเราการตลาดเครือข่ายไม่ต่างจากบริษัทอื่นเลยแค่เปลี่ยนวิธีการกระจายสินค้าแล้วลูกค้าก็สามารถที่จะซื้อสินค้าจากเราก็ได้หรือไปซื้อที่บริษัทก็ได้เรายังได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดมีกี่ครั้งครับที่ท่านไปดูหนังแล้วท่านบอกเพื่อนไปดูแล้วท่านได้เงินมีกี่หนครับที่ท่านไปกินอาหารร้านนี้อร่อยแล้วท่านบอกเพื่อนไปกินไปเลยเพื่อนกินที 3,000 4,000 แล้วท่านได้เงินทำไมแบบนั้นตื่นเต้นโอ้โหดังเรื่องนี้สนุกมากร้านอาหารนี้สนุกมากต้องไปเที่ยวที่นั่นสิต้องไปโรงแรมได้เงินกี่บาทไม่ได้เงินเลย0 บาททำไมมีความสุขอ่ะคำถามคือทำไมมีความสุขก็เราได้บอกสิ่งดีๆให้กับผู้คนถูกไหมล่ะ
จากประสบการณ์ของเราเอาแล้วทำไมเราอยากจะสร้างธุรกิจให้ตัวเองมีชีวิตอิสระเราเจอสินค้าที่ดีเราใช้ได้มันสุดยอดแล้วเราบอกเพื่อนเราทำไมกลัวล่ะทำไมรู้สึกมันจะดีไหมเอาทำไมบอกคนอื่นทำไมบอกได้ตอบผมได้ไหมเพราะท่านไม่เข้าใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าท่านมี mindset ที่ไม่ถูกต้องหรือท่านไม่รู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่ท่านกำลังแบ่งปันนั้นก็เหมือนกับที่ท่านเคยทำมานั่นแหละท่านใช้ยายี่ห้อนี้ดีเขาบอกยาแก้ปวดยี่ห้ออะไรดีมีทิฟฟี่บีดีโคเจนมีซาร่าท่านก็บอกหมดเขาก็ไปซื้อท่านได้เงินกี่บาทท่านขับรถยี่ห้อนี้ดียี่ห้อนี้ดีท่านก็บอกเพื่อนไปซื้อเพื่อนก็ซื้อท่านได้กี่บาทดูสิครับว่าถ้าถึงตรงนี้แล้วท่านเริ่มเก็ตแล้วท่านจะเห็นเลยว่าเฮ้ยโอกาสในการมีชีวิตอิสระโอกาสที่เราจะทำเงินมหาศาลโดยการที่เรานั้นกินรวบในการเป็นพ่อค้าคนกลางนะที่ผมใช้คำว่ากินรวบเนี่ยอาจจะดูรุนแรงแต่มันหมายความมันการรับรายได้นะมันเยอะอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเราไปดูกันต่อดีกว่าไหมฮะว่าเราจะทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันถ้าท่านอยากทำงานหนักนะ work hard ก็ให้ stay เป็น employee ครับเป็นลูกจ้างต่อไปแต่ถ้าท่านอยาก work smart เรามาสร้าง network กันเพราะว่าโรเบิร์ต คิโยซากิก็พูดไว้ครับว่าคนรวยมองหาหนทางสร้างเครือข่ายคนทั่วไปนะมองหางานทำมีคนถามบิลเกตครับว่าธุรกิจเครือข่ายเวิร์กอยู่ไหมบิลเกตบอกว่าถ้าผมมีโอกาสจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งผมจะเลือก Network Marketing เลยครับบิลเกตนะคนรวยอันดับหนึ่งของโลกเพราะเขาเข้าใจการตลาดเครือข่ายพลังทวีคูณครับการตลาดเครือข่ายให้อะไรท่านได้บ้างท่านเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองครับ be your own boss ครับนะท่านสามารถที่จะตื่นกี่โมงก็ได้ทำอะไรตอนไหนก็ได้ท่าน work from home ครับทำงานอยู่ที่บ้านท่าน earn extra money รับรายได้พิเศษนอกเหนืองานประจำหรือธุรกิจที่ท่านทำอยู่ท่านเลือกทำงานตอนไหนก็ได้ choose your own hours ทำตอนไหนก็ได้กี่ชั่วโมงก็ได้ no cash outlay แปลว่าไม่ได้ใช้เงินลงทุนมหาศาลหรือเยอะเลยมันจะมีรูปแบบธุรกิจไหนที่ทรงพลังกว่านี้ใจเย็นๆลืมความล้มเหลวในอดีตก่อนถ้าท่านเคยล้มเหลวมาก่อนเพราะท่านไม่รู้ว่าทำยังไงให้เวิร์กแต่ผมกำลังจะเปิดคัมภีร์ในการทำธุรกิจเครือข่ายซึ่งเป็นการทำธุรกิจโมเดลที่ทรงพลังที่สุดอันดับหนึ่งของโลกให้จำรูปนี้ที่ผมพูดกับท่านไว้มันทรงพลังที่สุดอันดับหนึ่งของโลกที่คน 100% ที่ไม่ได้อยู่ในการตลาดเครือข่ายเขาไม่เข้าใจมันแล้วความไม่รู้แพงนะครับเพราะมันอาจจะทำให้เขาไม่มีอิสรภาพอีกเลยตลอดชีวิตถ้าเขาไม่เปิดใจที่จะมาศึกษาว่าจริงๆแล้วมันทำง่ายแค่นี้เองแค่เขาไม่รู้ผมมีคำที่อยากจะแบ่งปันกับท่านไว้ครับว่าไม่ว่าท่านจะเกิดมารวยหรือรวยเพราะแต่งงานหรือเข้าร่วมกับบริษัทการตลาดเครือข่ายแห่งหนึ่งแล้วรวยความโชคดีไม่ได้ต่างกันเกิดมารวยโชคดีไหมโชคดีแต่งงานกับคนรวยโชคดีไหมสุดยอดทำการตลาดเครือข่ายกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งแล้วสำเร็จแล้วรวยโชคดีเท่ากับคนที่เกิดมารวยหรือแต่งงานเลยครับเพราะชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเลยครับนะไม่เหมือนเดิมเลยนี่เป็นตัวอย่างของรายได้ของคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายแล้วประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนั้นรายได้ต่อเดือนประมาณ500,000 กว่าบาทน่าสนใจไหมรายได้ต่อปี5 ล้านกว่าท่านว่าเงิน5 ล้านต่อปีจะเปลี่ยนชีวิตท่านได้ไหมใครครับที่เห็นภาพว่าตัวเองได้รายได้แบบนี้แล้วถึงแม้ยังไม่ได้เริ่มทำแต่ถ้าทำก็ฉันจะมีรายได้แบบนี้ปีละ5 ล้านครับพิมพ์มาเลยครับว่าเขาครับเขานะถ้าท่านอยากจะได้อะไรท่านต้องประกาศสิครับถ้าท่านไม่ประกาศท่านจะได้มันเหรอมัวแต่กระมิดกระเมียนว่ารวยผิดตรงไหนอ่ะใครๆก็อยากรวยแต่ถ้าไม่ประกาศใครจะรู้อ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะรู้ไหมว่าท่านอยากได้เวลาท่านเรียนรู้ท่านจะต้องมีปฏิสัมพันธ์และลงมือทำด้วยเพราะผมกำลังโค้ชชิ่งแล้วก็เมนทอริ่งเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับท่านถ้าท่านอยากสำเร็จอยากมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาและอยากรวยนะผมกล้าสอนสิ่งเหล่านี้แล้วผมกล้าพูดเลยว่าชีวิตอิสระมันใช้มันจะต้องลงมือทำครับถ้าไม่ทำมันจะไม่ได้นะท่านจะต้องรู้ครับว่าจะต้องทำยังไงเอาละครับผมจะบอกครับว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายและไม่ประสบความสำเร็จถ้าท่านเห็นภาพแล้วการตลาดเครือข่ายคือการตลาดที่ทรงพลังที่สุดและท่านสนใจอยากจะเรียนรู้นะว่ามันทำยังไงให้เวิร์กนี่คือคัมภีร์ที่จะทำให้ท่าน
ทำธุรกิจเครือข่ายแล้วเวิร์กตั้งแต่วันแรกสิ่งแรกที่ท่านต้องเข้าใจก่อนคือการตลาดเครือข่ายแบบขายตรงนั้นเป็นเหมือนน้ำกับน้ำมันผสมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นการตลาดเครือข่ายก็การตลาดเครือข่ายขายตรงก็ขายตรงอย่าเอามาปนกันนักธุรกิจจำนวนมากที่ทำธุรกิจเครือข่ายยังเรียกตัวเองว่าฉันขายตรงไม่ถูกต้องผิดพูดดังมากเลยผิดไม่ถูกต้องท่านจะเห็นว่าเวลาท่านก็ไปทำธุรกิจเครือข่ายแล้วบอกว่าพวกเรากำลังขายตรงกันอยู่แม้แต่เจ้าของธุรกิจเครือข่ายบางบริษัทที่ไม่เข้าใจธุรกิจแต่เปิดขึ้นมาเพราะอยากรวยยังเรียกตัวเองว่าเราทำธุรกิจขายตรงเลยไม่ถูกต้องที่มันทำให้คนสับสนแล้วเข้าใจว่าธุรกิจเครือข่ายคือขายตรงเป็นเพราะว่าบริษัทเครือข่ายเหล่านี้มักจะไปเป็นสมาชิกในสมาคมขายตรงซึ่งผมก็ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันว่าไปสมัครทำไมเพราะมันคนละเรื่องกันมันติเลเวลมาร์เก็ตติ้งการตลาดหลายชั้นไม่เกี่ยวอะไรกับ direct sale หรือ direct เลย marketing เลยนะไม่ถูกต้องเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมไม่ถูกต้องเพราะใครก็ตามที่คิดว่าการสร้างเครือข่ายทำได้เพราะการขายจะไม่มีวันทำธุรกิจนี้ใหญ่โตได้ด้วยข้อยกเว้นเล็กๆนี้เลยครับถ้าท่านคิดว่าจะทำธุรกิจเครือข่ายแล้วมันจะต้องออกไปขายของท่านกำลังเข้าใจผิดและนี่คือส่วนสำคัญส่วนแรกเลยที่ท่านทำให้ท่านทำธุรกิจเครือข่ายไม่ประสบความสำเร็จแต่สินค้าจะต้องมีการเคลื่อนมันจะต้องเคลื่อนแล้วถ้าไม่ขายจะเคลื่อนยังไงตั้งใจฟังครับเพราะแม้ว่าตอนนี้ท่านจะไม่ได้ทำธุรกิจเครือข่ายหรือท่านทำธุรกิจเครือข่ายอยู่ข้อมูลในวันนี้จะพลิกชีวิตท่านเลยเพราะคนที่ไม่ใช่ประเภทนักขายจะคิดว่าการขายของคือการออกไปพูดกับใครสักคนถึงบางสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการหรือไม่จำเป็นต้องมีพูดง่ายๆคือเขาไม่ได้ต้องการหรอกฉันอยากจะขายฉันยัดเยียดให้เขาอยากซื้อฉันยัดเยียดว่าเขาจำเป็นต้องมีนะนั่นคือสิ่งที่ผู้คนคิดว่านักขายจะต้องทำแล้วลองขายสินค้าหรือบริการของท่านให้คนประเภทที่ไม่ใช่นักขายที่มีอยู่ 85% ในโลกใบนี้พวกเขาจะคิดอยู่เสมอว่าเฮ้ยนี่มันธุรกิจที่ต้องออกไปขายตรงนี่หว่าเวลาท่านไปชวนคนเขาจึงไม่สมัครทำธุรกิจกับท่านไงก็เพราะว่าท่านไม่เข้าใจวางตัวไม่ถูกนำเสนอไม่ใช่แล้วออกไปขายตรงใครถึงตรงนี้แล้วเริ่มเห็นภาพแล้วท่านเห็นภาพหรือยังว่าบริษัทเครือข่ายทั่วไปอัพไลน์หรือระบบทั่วไปที่พยายามผลักดันให้ท่านมีการออกไปขายหรือจับท่านขายของเลยหรือพยายามถามยอดว่าขายได้กี่ชิ้นแล้วพวกเขาไม่เข้าใจการตลาดเครือข่ายจริงๆถึงแม้ว่าเขาทำท่าว่าเขาเข้าใจแต่เขาไม่เข้าใจมันผมการันตีว่าเขาไม่เข้าใจมันคราวนี้ถ้าท่านไม่สามารถจะพูดกับเพื่อนๆเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายของท่านได้สมัครมาแล้วไม่รู้จะชวนใครกลัวเหลือเกินไม่รู้จะชวนใครกลัวเขาจะอย่างนั้นกลัวเขาจะอย่างนี้ชวนใครไม่ได้เลยตั้งใจฟังให้ดีถ้าท่านไม่สามารถจะพูดกับเพื่อนๆเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายของท่านอาจจะเป็นเพราะว่าท่านยังไม่เชื่อหรือท่านยังไม่เข้าใจมันท่านไม่เชื่อว่าสินค้าของมันดีจริงๆยกตัวอย่างว่าเป็นสินค้าเครือข่ายนะมันดีจริงๆท่านไม่เชื่อท่านเลยไม่กล้าพูดกับเขาเหมือนท่านไปดูหนังหรือไปกินอาหารร้านนั้นมาไงท่านกำลังเข้าใจมี mindset ที่ผิดแล้วถ้าอัพไลน์ไม่เข้าใจอัพไลน์ไม่เก่งไม่เปลี่ยน mindset ให้ท่านก่อนที่จะติดอย่างนั้นตลอดการทำ10 บริษัทก็ไม่สำเร็จนี่แค่ขั้นตอนแรกนะเลยทำให้คนทำธุรกิจแล้วไม่สำเร็จแล้วท่านยิ่งออกไปขายคนก็ยิ่งไม่ชอบเพราะคนไม่ชอบถูกขายคนทั้งโลกไม่ชอบถูกขายท่านก็ไม่ชอบถูกขายแต่ทุกคนชอบซื้อทำยังไงให้เขาอยากซื้อทำยังไงให้ท่านสร้างองค์กรขนาดใหญ่แล้วผู้คนซื้อกันหนังซัมเมอร์เซลรายได้ไหลเข้าหาท่านตั้งใจฟังให้ดีเพราะธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจของการอุปถัมภ์หรือคำว่าสปอนเซอร์นั่นเองมันคือธุรกิจของการดูแลคนที่เข้ามาในธุรกิจแล้วก็สอนมันไม่ใช่ธุรกิจของการหาสมาชิกพวกเราสมัครเข้ามาเร็วชวนคนเข้ามาพาเขาออกไปขายตรงไปขายเอาโทรขายเอาสินค้าเอาเร็วรีบไปจัดคนเรียกมาประชุมไปสาธิตสินค้าองค์กรแบบนี้เนี่ยคนจะตายจากองค์กรเยอะมากเลยสาธิตสินค้าก็สาธิตสินค้าคืออะไรไม่ใช่การขายเหรอใช่สิการสาธิตสินค้าคือการขายแล้วถ้าท่านทำธุรกิจการขายแล้วท่านยังสาธิตสินค้าอยู่ยินดีด้วยครับ
องค์กรท่านนั้นจะเจริญเติบโตช้ามากและไม่มีวันเจริญเติบโตใหญ่ด้วยการสาธิตสินค้าเลยนานมาก5 ปี10 ปียังทำรายได้หลักแสนต่อเดือนไม่ได้เลยถึงแม้ท่านจะกัดฟันอึดลุย10 ปีแล้วฉันรายได้50,000แล้วฉันดีใจจะตายอยู่แล้วขอโทษนะถ้าท่านเข้าใจสิ่งที่ผมแบ่งปันในวันนี้ไม่ต้องถึง5 ปีหรือ10 ปีเพื่อจะได้50,000หรอกภายใน5 เดือนจนถึง1 ปีท่านก็ทำได้แล้ว50,000ทำได้แล้วไม่ต้อง5 ปี10 ปีครับเร็วกว่าเขาอย่างน้อย5 ถึง 10 เท่าก็เพราะว่าท่านกำลังดูข้อมูลสำคัญที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตท่านตอนนี้เคล็ดลับของ